วุ่นหนักอิสราเอลหนีภัยตุนเสบียงตื่นตระหนกกองทัพอิหร่านจัดเป็นกองทัพที่ใหญ่อันดับต้นในตะวันออกกลางมีกำลังทหาร 610,000 นายกำลังสำรองที่ผ่านการฝึกแล้ว 350,000 นายพร้อมเรียกระดมพลประธานาธิบดีเอบราฮิมไรซีผู้นำอิหร่านได้ตรวจระบบขีปนาวุธพิสัยไกลพร้อมแจ้งสหรัฐผ่านสถานทูตสวิตเซอร์แลนด์ในกรุงเตหะรานว่าจะโจมตีเป้าหมายอิสราเอลเพื่อตอบโต้เอาคืนที่อิสราเอลชกนอกกติกาใต้เข็มขัดโจมตีสถานกงสุลและเจ้าหน้าที่ของตนและสถานทูตแคนาดาในซีเรียซึ่งจัดเป็นก่อการร้ายสากลร้ายแรงแมทธิว มิลเลอร์โฆษกกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐแถลงว่าได้ส่งข้อความไปยังอิหร่านขอให้อิหร่านอย่ามุ่งเป้าไปที่ฐานทัพและกองทหารของอเมริกาส่วนการโจมตีอิสราเอลนั้นจะไม่ขอยุ่งเกี่ยวทำให้ทั่วทั้งภูมิภาคตะวันออกกลางตื่นตระหนกพบรถบรรทุกอาวุธประเภทต่างๆของอิหร่านข้ามพรมแดนจากอิรักไปยังซีเรียเรือบรรทุกสินค้าชื่อเดซี่ของอิหร่านต้นทางเรือมาจากเมืองเจเบลอาลีสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์แล้วไปหยุดใกล้กับฐานทัพเรือจัส IRGC ของอิหร่านแล้วผ่านทะเลแดงเยเมนไปเทียบท่าเรือเมืองลาตาเกียของซีเรียคาดว่าขนอาวุธไปสนับสนุนทัพฮิซบอลเลาะห์เลบานอนส่วนกองทัพอากาศรัสเซียใช้เครื่องบินขนส่งขนาดใหญ่ AN-124 เดินทางถึงฐานทัพอากาศขไมมิมซีเรียขนย้ายระบบป้องกันภัยทางอากาศ S-300 มาติดตั้งป้องกันการโจมตีของอิสราเอลและสหรัฐมีรายงานการพยายามลอบสังหารรัฐมนตรีกระทรวงความมั่นคงแห่งชาติของอิสราเอลโดยชาวยิวกลุ่มหนึ่งเกือบ10 คนบางคนเป็นทหารแต่แผนการถูกขัดขวางไว้ทางการสั่งอพยพเจ้าหน้าที่สถานทูตที่อยู่ในระยะโจมตีคืออียิปต์จอร์แดนบาห์เรนโมร็อกโกตุรกีกองทัพอิสราเอลกำลังเตรียมการรวบรวมขีปนาวุธสำหรับรับการโจมตีที่รุนแรงจากอิหร่านถอดชิ้นส่วนเครื่องบินรบ F-16 ย้ายโดยรถยนต์หนีไปยังสถานที่อื่นเพราะกลัวว่าจะถูกโจมตีด้วยขีปนาวุธต่อฐานทัพอากาศแล้วเครื่องบินจะพังมีคำสั่งให้แพทย์และเจ้าหน้าที่บรรเทาทุกข์อยู่ประจำโรงพยาบาลทุกแห่งให้เตรียมพร้อมสำหรับเหตุการณ์การบาดเจ็บสูญเสียครั้งใหญ่ชาวอิสราเอลจำนวนมากมีอาการวิตกกังวลบางคนหัวใจวายเนื่องจากความหวาดกลัวเข้ารับการรักษาฉุกเฉินในโรงพยาบาลในกรุงเทลอาวีฟสำนักข่าววลาของอิสราเอลรายงานว่าพลเมืองพากันแห่ซื้อและกักตุนอาหารน้ำดื่มของจำเป็นพื้นฐานคิวยาวในซูเปอร์มาร์เก็ตและตามร้านค้าต่างๆทำให้ชั้นวางของโล่งหมดเกลี้ยงอย่างรวดเร็วเมืองท่าไฮฟาภาคเหนือชาวเมืองแตกตื่นขนของใส่รถยนต์อพยพหนีออกจากเมืองทำให้การจราจรบนถนนติดขัดแต่ที่น่าแปลกใจคือสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ประกาศด่วนตัดความสัมพันธ์ทางการทูตกับอิสราเอลวิเคราะห์ว่าผู้มีอำนาจใน UAE เป็นชาวเบดูอินที่สหรัฐและตระกูลการเงินชาวยิวเตรียมเป็นดินแดนสำรองหนีภัยสำหรับชาวยิวแห่งแรกและแห่งที่2คือยูเครนแต่ตอนนี้แผนล่มไปแล้วการที่ UAE ประกาศตัดความสัมพันธ์ต่ออิสราเอลในยามหน้าสิวหน้าขวานนี้คาดว่าเพื่อหลบเลี่ยงการถูกหางเลขโจมตีด้วยขีปนาวุธจากอิหร่านและเยเมนดูเหมือนว่าอิสราเอลกำลังทำตัวเองจนคนในและคนนอกแห่กระโดดหนีเอาตัวรอดแล้วแน่นอนดูจบแล้วโปรดให้กำลังใจทำเรื่องใหม่โดยกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไว้พร้อมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดบทวิเคราะห์ตอนต่อไป